สำหรับวิธีการเชื่อมต่อใช้งานเราเตอร์ Kodi WR3000S นะครับรุ่นนี้ก็เสียบปลั๊กเลยจากนั้นก็เสียบไฟตัวนี้ครับด้านหลังจะมีแว็บขึ้นมานิดนึงนะครับตัวนี้เป็น power adapter ที่มาในกล่องนะครับพอเสียบไฟก็ไฟจะเริ่มติดตัวนี้เป็นไฟ system ก็คือไฟ power นะครับตอนนี้ก็ผมยังไม่ได้เสียบสายแวนแล้วก็สายแลนปล่อยให้เขาขึ้นมาก่อนนะจริงๆถ้าจะให้สวยๆเลยก็สามารถที่จะเสียบสายแวนได้เลยครับถ้าเป็นโหมดการเชื่อมต่อผ่านสายจากเราเตอร์บ้านนะก็แบบนี้ก็ได้นะครับผมมีสายที่มาจากเราเตอร์หลักอยู่แล้วนะครับก็เอามาเสียบเข้าพอร์ตที่เป็นพอร์ตแวนได้เลยตัวนี้เป็นพอร์ตแวนพอร์ตขวาสุดนะครับเสียบเข้าไปเสียบง่ายดังแก๊กเลยถือว่ามาตรฐานดีนะครับพอเสียบเข้าไปแบบนี้ก็วางไว้ก่อนสังเกตดูอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อได้เลยเร็วมากผมเพิ่งเสียบเองนะเข้าออกเน็ตได้แล้วนะครับแล้วก็ Wi-Fi 2.4 ออนแล้ว Wi-Fi 5 กิกออนแล้วพอร์ตแวนทำงานเร็วมากผมเพิ่งเสียบเมื่อกี้เองก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมการเชื่อมต่อสามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เลยกับข้อมูลด้านหลังตัวนี้ชื่อ Wi-Fi 5 กิก2.4 กิกพาสเวิร์ดตามนี้นะครับในกรณีที่คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนค่าอะไรก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานได้เลยนะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi คลื่น5 กิกตรงนี้แล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi คลื่น 2.4 ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สามารถใส่รหัสผ่านที่อยู่ใต้ตัวเครื่องได้เลยใต้ตัวเครื่องจะเขียนเอาไว้ตามนี้นะครับ47161252 นะครับโอเคเนี่ยครับเชื่อมได้แล้วทดสอบนะครับเชื่อมเร็วผมจะลองทดสอบสปีดก็แล้วกันนะครับจริงๆอยู่ที่ความเร็วเน็ตนะเน็ตผมไม่เยอะเน็ตผมประมาณ300เมกะบิตเปอร์เซกเองนะครับลองทดสอบขึ้น5 กิกเต็มเป๊ะเลยเกินด้วยถือว่าเยี่ยมเลยครับนี่คือเชื่อมต่อสัญญาณ5 กิกกับ Kodi นะแล้วก็ Kodi ก็ออกผ่านสายออกเน็ตนะครับนี่ถือว่าเยี่ยมเลยเร็วแรงแกร่งคิดว่าสู้กับห้องอื่นชั้นบนชั้นล่างนี่ผมอยู่คอนโดนะก็ถือว่าแรงดีนะครับแอปที่ใช้ในการเชื่อมต่อแล้วก็ตั้งค่าผ่านมือถือจะเป็นตัวนี้นะครับชื่อ Kodi สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับหลังจากใส่ข้อมูลสมัครเขาจะมีให้ใส่ Verify นะครับ Verify Code ก็ตามนี้เสร็จแล้วยืนยันครับ Kodi มาแล้วก็ลงทะเบียนใหม่ครับเข้าใช้งานแล้วครับหลังจากที่ผมสมัครแล้วก็ล็อกอินเข้ามาใช้งานนะครับเราเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Kodi ตัวนี้ผ่านออกเน็ตนะครับเขาจะเจอเลยว่าอุปกรณ์ตัวนี้คือตัวไหนนะครับ WR300S ตัวนี้เขาให้เราสร้างรหัสผ่านนะครับเป็นรหัสผ่านในการเข้าใช้งานครั้งต่อไปสำหรับเราเตอร์ Kodi ตัวนี้ผมจะใส่รหัสผ่านนะหลังจากที่ใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วเขาจะเข้ามาหน้านี้เป็นการเริ่มต้นวิสาสในการตั้งค่านะครับตัวนี้ก็เราจะใช้โหมดเราเตอร์ไร้สายนะครับก็คือสายมาจากเราเตอร์บ้านจากนั้นก็มาแชร์นะครับหรือจุดเชื่อมต่อสายหรือ extend ก็คือใช้ Wi-Fi หรือ WISP หรือใช้โหมด Client ก็ได้นะครับนี่เขาแปลมาให้เราแล้วนะผมจะใช้เป็นเราเตอร์ไร้สายก็ต่อไปนะครับแล้วเราก็ตั้งเวลาอัปเดตอัตโนมัติแล้วก็ DCP ชื่อรุ่น Host จะใช้เป็น IPTV หรือ VLAN หรือเปล่านะครับไม่ครับต่อไป SSID ตัว default ก็ตามนี้ครับเราสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะตัวนี้ก็เป็นค่าที่เขาตั้งมาให้คุณก็ตั้งตัวนี้แล้วก็เชื่อมต่อใหม่ได้เลยนะครับง่ายๆเลยนะถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนค่าพวกนี้แล้วคุณต่อไปหรือเซฟ Wi-Fi มันจะหลุดนะครับคุณก็เชื่อมต่อมือถือกับตัว Wi-Fi ตัวนี้ต้องจำพาสเวิร์ดดีๆนะถ้าจำไม่ได้ต้องรีเซ็ตนะครับกดรีเซ็ตก็ต่อไปตรวจสอบค่าต่างๆให้ถูกต้องนะครับตัวนี้รหัสผ่านนะถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็นำมาใช้ใช่ก็ถือว่าเป็นค่าเดิมนะครับค่า default เลยผมแค่เล็กๆให้ดูนะผูกบัญชี Kodi ลองผูกหน่อยตัวนี้ยืนยันนะครับ
ลองผูกเข้ากับบัญชีก็ถือว่าผูกให้เรียบร้อยเขามีถามก็ไม่เป็นไรครับผูกให้เรียบร้อยเลยตอนนี้ก็ผูกสำเร็จแล้วครับโอเคเรียบร้อยนะครับเราจะสามารถมอนิเตอร์ตัวเราเตอร์ตรงนี้ได้ตัวนี้แอป Kudi ของผมก็จะมีอุปกรณ์อยู่ตามนี้นะครับมีเราเตอร์อยู่1ตัวก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับเวลาล็อกอินเข้าแอปก็จะเห็นตัวเมชตัวที่1นะถ้ามีเมชหลายตัวมาเชื่อมกันก็จะเห็นในนี้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดตั้งอีกตัวหนึ่งผมมี2ตัวแล้วก็จะโชว์ให้ดูนะครับผมเชื่อมต่อแท็บเล็ตกับ Kudi นะครับก็จะเห็นว่า Kudi ตัวนี้เป็น 5G ข้อมูลตามนี้นะครับแล้วก็พอเรามาดูข้างในก็จะเป็นเทคโนโลยี Wi-Fi 6 นะตัวนี้นะครับ Wi-Fi 6 เชื่อมต่อแล้ว 1,200 เมกะบิตเปอร์เซกนะครับตัวนี้ก็สัญญาณแรงดีก็เราเตอร์อยู่ใกล้ๆนะให้ดูตามนี้นะครับ IP ของเราเตอร์ default ก็จะเป็น 192.168.10.1 นะครับปรับแก้เองเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งาน Mesh Router Kudi รุ่น WR3000S ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายควบคุมผ่านมือถือได้เลยนะครับผมเข้าผ่านมือถือนะแอปที่ใช้จะเป็นแอป Kudi ตัวนี้นะครับดาวน์โหลดได้เลยจากนั้นก็ทำตามที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้เป็น Mesh on Cloud นะการติดตั้งรวดเร็วดีนะครับสามารถที่จะดูข้อมูลของเขาได้ตามนี้ตัวนี้ก็เป็นข้อมูล LAN ข้อมูล WAN นะครับ LAN ไม่ได้เชื่อมต่อWAN ก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็มีทราฟฟิกอยู่ประมาณนี้สั่งรีบูตได้นะครับข้อมูลก็ตามนี้เห็นภาพชัดเจนดูแลง่ายเปลี่ยนชื่อตรงนี้เลยก็ได้ครับทุกอย่างง่ายดีเหมาะกับการใช้งานที่บ้านหรือที่อพาร์ตเมนต์ที่คอนโดนะครับถ้าเกิดเป็นเน็ตหออะไรพวกนี้ก็สามารถรีพีทมาให้ตัวนี้เป็นตัวจ่ายอีกทีนึงได้หรือลากสายแลนมาก็ได้เราเอาไปไหนที่มันมีพอร์ตแลนก็ไปจิ้มใช้งานเลยครับอุปกรณ์ Wi-Fi เราก็ใช้งานผ่านตัวนี้ออกเป็นเราเตอร์ได้เลยโดยที่เราใช้งาน IP ภายในนะครับอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็เป็นเราเตอร์ตัวกลางที่เสียบกับอินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ได้มีเราเตอร์ก็เสียบได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ผ่านแอปเนี่ยผมชอบมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อ2อุปกรณ์ตัวนี้เป็น iPhone ตัวนี้เป็น Xiaomi Pad 6 นะครับสังเกตดูเขาข้อมูลชัดเจนมากพอเห็นว่าเป็น Mac OS Xiaomi อุปกรณ์ Xiaomi ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยผมรู้สึกว่าออกแบบมาได้ดีอินเทอร์เน็ตใช้ได้หรือไม่ได้นะครับจะปิดไหมดูตรงนี้ได้เลยครับถ้าไม่ให้ใช้งานก็คือปิดตรงนี้เลยควบคุมผ่านแอปเลยก็หยุดใช้งานเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ยครับเราก็ปิดอินเทอร์เน็ตไปเลยนะครับการใช้งานก็ถือว่าเยี่ยมครับอัตราการอัปโหลดดาวน์โหลดตัวนี้ก็เป็นไอคอนโชว์เนี่ยครับตัวนี้สามารถที่จะสร้างโปรไฟล์ควบคุมได้นะครับตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดและลองเล่นดูนะครับอื่นๆที่ถูกปิดกั้นคือตรงนี้ถ้ามีการบล็อกออนไลน์อยู่คือตรงนี้นะครับแล้วก็เมนูอื่นๆเครือข่ายเม็ดเพิ่มอุปกรณ์ได้หลายตัวนะครับก็สแกนหาได้เลยเดี๋ยวเขาเจอเราก็คลิกแล้วก็แอดเข้ามานะครับข้อมูลแวนตามนี้นะครับตั้งค่าแวนไหมถ้าจะตั้งค่าก็ตามนี้ตั้งค่าได้อีกนะครับตั้งค่าผ่านมือถือเลยทุกอย่างฟูลเลยมาแบบเต็มๆนะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Client 2 เครื่องนะครับ Wi-Fi ตั้งค่า Wi-Fi 5 กิก Smart Connect คือกรุ๊ป Wi-Fi เป็นชื่อเดียวกันก็ได้แต่ไม่ดีกว่าบางทีกล้องมันต้องการ 2.4 นะครับอุปกรณ์ Smart Home ต้องการ 2.4 เพียวคุณต้องเปิด 2.4 เอาไว้นะแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องตั้งค่าก็ได้แต่ถ้าตั้งรหัสผ่านให้ดีขึ้นก็ได้ครับตั้งตามนี้เลยก็แก้ไขได้เลยจดไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถัดไป Gate Wi-Fi ก็เปิดใช้งานได้ครับ Gate Wi-Fi เป็นอีกชื่อหนึ่งเขาก็จะไม่ให้ยุ่งกับ Wi-Fi ของคนใช้งานภายในนะครับให้ออกตรงเน็ตอย่างเดียวประมาณนั้นการควบคุมครับสร้างโปรไฟล์ควบคุมเด็กได้นะครับสามารถที่จะสร้างโปรไฟล์แล้วก็แอดอุปกรณ์ที่เห็นเมื่อสักครู่เข้ามาแต่ละโปรไฟล์ว่าจะเปิดอะไรควบคุมอะไรนะครับตัวนี้เป็นความปลอดภัยทางออนไลน์สำหรับเด็กนะครับตัวนี้ผมตั้งชื่อเป็น Children แบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็ต่อไปอุปกรณ์ที่จะให้อยู่ในโหมด Children นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับบัญชีดำไวลิสอะไรพวกนี้ก็เปิดใช้งานได้เปิดไวลิสแล้วก็เพิ่มนะครับแล้วก็ backlist ก็เพิ่มไม่ให้ใช้อะไรนะครับถือว่าดีมีโหมดการควบคุมเด็กด้วยนะเยี่ยมเลยนะครับอุปกรณ์มีอะไรบ้างอุปกรณ์ไหนอุปกรณ์ iPad หรือแท็บเล็ตของเด็ก
ก็ควบคุมผ่านชุดนี้นะครับให้เล่นกี่นาทีเยี่ยมมากๆให้เล่นกี่นาที1 ชั่วโมงแล้วหยุดอย่างเงี้ยครับควบคุมง่ายผ่านมือถือเลยคิดว่าออกแบบมาตอบโจทย์มากๆกับสำหรับบ้านนะครับสำหรับการใช้งานที่เราต้องการควบคุมเด็กสมัยนี้เด็กเจนใหม่ๆนี่ต้องควบคุมไม่งั้นเขาเล่นจนเพลินแล้วก็จริงๆให้เล่นในเวลาจำกัดจะดีมากๆนะครับผมก็ต้องการเราเตอร์ลักษณะนี้อยู่ก็อาจจะมาเปลี่ยนใช้งานในบ้านนะครับแล้วก็ LED ต้องการที่จะเปิดไฟปิดไฟไหมตอนนี้คือไฟ LED ปิดหมดแล้วนะครับไม่สว่างแล้วนะกรณีที่คุณอยู่คอนโดคุณก็ปิดเอาไว้ตอนนี้ก็เปิดไฟให้สว่างกลับมาเหมือนเดิมนะครับการตั้งค่า DPS ก็เปิดที่ตรงนี้ได้เลย Wi-Fi ตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ LAN ก็ปรับ IP ตรงนี้ได้เลยสั่งรีบูตก็ได้นะครับถ้าต้องการดูข้อมูลอื่นๆก็ตามนี้เขาจะมาเป็นลักษณะของเมนูนะ WAN ตั้งค่าตรงนี้ Wi-Fi ก็ปรับตรงนี้ VPS แล้วก็มีฟังก์ชันว่าอินเทอร์เน็ตออนไลน์หรือเปล่ากรณีที่ถ้าเกิดว่าเราเตอร์ค้างหรืออินเทอร์เน็ตค้างเขาก็จะพยายามรีบูตตัวเองใหม่นะครับตัวนี้ก็จะมีการปิงเป็นค่าเริ่มต้นอันนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับเขาก็ระบุเป็น DNS ก็ได้เหมือนปิงเช็ค DNS ตลอดเวลานะครับเขาจะมีการปิงเช็คทุก60 วินาทีแล้วปิงเป็นระยะเวลา10 วินาทีนะครับถ้าเกิดว่าปิงไม่เจอเขาก็จะรีบูตใหม่เพื่อรีเซ็ตสัญญาณประมาณนี้นี่คือการทำงานของเขานะครับจากนั้นก็มี DNS Mode ครับ Dynamic DNS ก็มีตั้งค่า LAN ตรงนี้ก็ได้ DHCP ตัวนี้โอ้โหเริ่มตั้งแต่ IP เบอร์10จนถึง241นี่แหละครับที่เขาบอกว่าจ่าย IP เยอะมากถ้าเทียบกันดูเนี่ยก็คือประมาณ230 IP นะตัวนี้230เครื่องนะขึ้นอยู่กับสเปคเลยครับว่าการทำงานตัวเนี้ยจะไหวไหมแต่เขาบอกว่ามันแข็งแกร่งมันไหวแต่จริงๆแล้วผมว่า Wi-Fi เนี่ยเขาอาจจะทำงานได้ถึงจุดหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดว่าเชื่อมสาย LAN ไปให้เครื่องต่อเยอะๆหรือไปเป็นกระจายเป็นเราเตอร์ตัวอื่นเนี่ยจริงๆสเปคตรงเนี้ยออกอินเทอร์เน็ตได้สบายมากนะครับปกติแล้วทั่วๆไปพวก Wi-Fi พวกเนี้ยมันจะเกาะได้ไม่เกิน32นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าของเขาได้เท่าไหร่แต่การเชื่อมต่อออกไปยังอินเทอร์เน็ตของเขาเนี่ยจ่าย IP ได้230เบอร์โดยประมาณนะครับจากนั้นก็เฟิร์มแวร์อัปเดตได้นะครับแล้วก็รีบูตกำหนดเวลารีบูตได้เผื่อจะเมนเทนเผื่อจะให้เขาเคลียร์แคชตัวเองนะครับตัวนี้ก็ตามชอบเลยนะกำหนดเวลาทุกๆเวลาตี 3อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อื่นๆสั่งรีบูตได้เลยแล้วก็สั่งรีเซ็ตเป็นขั้นเริ่มต้นผ่านตัวแอปบนมือถือก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณยังเชื่อมต่อได้อยู่นะก็ถือว่าฟังก์ชันควบคุมผ่านมือถือได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีนะมีฟังก์ชันควบคุมการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเด็กด้วยนะครับ